ครับวันนี้มายืนอาบแดดแล้วก็โดดน้ำตูมตามไปหลายรอบเลยทีเดียวครับวันนี้เสียดายแต่ว่าถ้าไม่มีคนงานพม่ามาเนี่ยโอ้โหอาจจะจับปลาขึ้นมาโชว์เลยครับอย่าละสายตาหรือว่าเผลอปิดกล้องไปเลยทีเดียวเนาะพอเราเผลอเนี่ยเขาจะโดดน้ำตูมทันทีอาจจะพลาดช็อตสำคัญไปได้สะบัดตัวซะหน่อยนี่เป็นนกที่ค่อนข้างที่จะรักความสะอาดมากนะครับอาบน้ำวันละหลายรอบเลยทีเดียวนี่โอ้โหหลังจากขึ้นมาก็สะบัดน้ำด้วยเป็นตำแหน่งที่ถ่ายได้ดีมากครับวันนี้ไม่มีใบไม้บังแล้วก็แสงแดดเข้าพอดี